สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทดสอบลำโพงนะฮะกับตู้ลำโพงตัวใหม่ที่เพิ่งสั่งซื้อมานะฮะอันนี้จะเป็นตู้ที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับตัวนั้นตู้เล็กที่เคยซื้อมานะฮะมันมีปัญหาว่ามันให้เสียงที่ไม่มีความใกล้เคียงกับที่ติดตั้งในรถยนต์เลยตัวนี้มีความใกล้เคียงขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่เท่ากับที่ติดตั้งในรถยนต์จริงๆซึ่งติดตั้งในรถยนต์จริงๆเนี่ยพื้นที่มันจะแคบกว่าทำให้เสียงเนี่ยมันดีกว่าแต่ตัวนี้ก็ทำได้ไม่เร็วทีเดียวกับลำโพงตัวนี้นะฮะผมก็ปิดช่องทวิตเตอร์ไว้นะฮะเพราะว่าไม่ได้ใช้ก็เหลือแค่ช่องระบายเบสช่องเดียวก็สั่งมาเป็น2ตู้นะฮะเวลาอัดเสียงผมก็จะอัดโดยใช้ไมค์ให้อยู่ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายภาพที่ลำโพงตัวเดียวโอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง